วัสดีครับตามตำนานปุรณะและในคัมภีร์ฤกขเวทของอินเดียโบราณในจำนวนเทพเจ้าไม่มีผู้ใดโดดเด่นไปกว่าอินทราหรือพระอินทร์ผู้ปกครองแดนสวากะหรือสวรรค์ผู้นำกองทัพเทวเสนะหรือกองทัพเหล่าเทพในการทำสงครามกับเหล่าอสุรหรืออสูรพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงนักรบผู้กล้าหาญแต่พระองค์ยังทรงถือครองอาวุธอันทรงพลังที่สร้างความหวาดกลัวให้แก่เหล่าศัตรูทั้งปวงวัชระอาวุธสายฟ้าที่ไม่มีผู้ใดต้านทานได้แต่ทุกท่านทราบไหมครับพระองค์ยังทรงมีอาวุธลับที่พวกเราคาดไม่ถึงอาวุธนั้นทรงพลังยิ่งกว่าทรงประสิทธิภาพยิ่งกว่าอยากเล่าครับขอกำลังใจเล็กๆจากทุกท่านช่วยกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามขอบพระคุณมากค่ะในดินแดนอันไกลโพ้นแห่งสวรรค์อมราวดีเมืองหลวงที่รุ่งเรืองของเหล่าเทพเจ้าท้องฟ้าส่องแสงเรืองรองด้วยอำนาจแห่งพระอินทร์ผู้ปกครองสวรรค์พระองค์เป็นเทพแห่งสงครามหรือเทพสายฟ้าผู้มีพลังอันยิ่งใหญ่จากวัชระที่ครั้งหนึ่งได้ทำลายล้างอสูรผู้เกรียงไกรคัมภีร์ฤกขเวทที่เก่าแก่ที่สุดในศาสนาฮินดูจารึกไว้ว่าเมื่อใดที่สายฟ้าฟาดลงจากฟากฟ้าเมื่อนั้นคือการสิ้นสุดของอสูรผู้ขวางทางธรรมแต่ในสนามรบอันมืดมิดที่เต็มไปด้วยเสียงคำรามของสงครามพระอินทร์ทอดพระเนตรดูเหล่าเทพและอสูรที่ฟาดฟันกันอย่างไม่ลดละทุกสายตาของเหล่าเทพล้วนมองหาพระองค์ซึ่งเป็นผู้นำแต่สิ่งที่พระองค์เห็นกลับมิใช่ชัยชนะหากคือความสูญเสียและความพินาศที่เพิ่มพูนแม้สายฟ้าของเราจะทรงพลังแต่ไม่สามารถหยุดยั้งการสูญเสียที่เกิดขึ้นได้สงครามไม่ใช่ชัยชนะที่แท้จริงชัยชนะที่แท้จริงคือการที่ไม่มีสงครามต่างหากวันต่อมาณพระราชวังแห่งอมราวดีพระอินทร์ทรงประทับบนบัลลังก์พระองค์ทรงนัดประชุมโดยสนทนาผ่านจิตกับเหล่ามหาเทพท่านทั้งหลายผู้เป็นรากฐานแห่งจักรวาลปริทวีเทพีแห่งแผ่นดินวรุณผู้ทรงสายน้ำวายุผู้ครองสายลมและอัคนีผู้ครองเปลวเพลิงเราเรียกพวกท่านมาเพื่อหารือในเรื่องสำคัญแต่ละยุคแต่ละการสงครามระหว่างสวรรค์กับอสูรไม่เคยสิ้นสุดเราใช้วัชรสายฟ้าของเราทำลายล้างผู้ที่ลุกลานแต่ต้องสูญเสียเทพและวีรบุรุษไปมากมายเราเหน็ดเหนื่อยกับการต้องสู้รบเราไม่ต้องการให้โลหิตของเทพหลั่งไหลไปมากกว่านี้จะมีหนทางใดที่เราจะสามารถรักษาสมดุลโดยไม่ต้องสูญเสียท่านอัคคีท่านมีความเห็นว่าอย่างไรให้เราใช้เปลวเพลิงแห่งสวรรค์เผาดินแดนของพวกที่จะเป็นภัยต่อสวรรค์ก่อนที่พวกเขาจะแข็งแกร่งจนสามารถต่อกรกับสวรรค์ได้เราก็จะไม่สูญเสียเหล่าทหารของกองทัพเทพเจ้าท่านวายุท่านว่าอย่างไรแต่ถ้าเรากระทำเช่นนั้นก็เท่าเราทำลายทุกชีวิตที่ไม่เกี่ยวข้องเพราะพวกเขาเหล่านั้นเพียงทำตามคำบัญชาของผู้นำของพวกเขาเท่านั้นเราก็มีความเห็นเดียวกันกับท่านวายุทันใดนั้นเสียงของเทพีเทพพระปริทวีเทพแห่งแผ่นดินก็กล่าวขึ้นพวกท่านทั้งหลายการทำลายล้างมิได้เป็นทางออกเดียวใหญ่ท่านทั้งหลายจึงมองข้ามอาวุธอันทรงพลังของพระสวรรค์คาธิบดีที่มีใช่วัชระบ้างเล่าเหล่ามหาเทพต่างแปลกใจในคำกล่าวของพระปริทวีเพราะนอกจากวัชระอาวุธสายฟ้าที่ทรงอานุภาพของพระอินทร์แล้วพระอินทร์ยังมีอาวุธใดอีกเล่าที่ทรงอานุภาพมากกว่าวัชระขององค์อมฤตท่านปริทวีเทพีแห่งแผ่นดินที่กล่าวมานอกจากวัชระของเราแล้วเรายังมีอาวุธใดที่ร้ายกาจกว่าวัชระอีกหรือความงามของเหล่านางอัปสราขององค์อมฤตไงเล่าที่สามารถยั่วยวนให้เหล่าผู้ท้าทายอำนาจของสวรรค์ไม่สามารถบำเพ็ญตบะได้สำเร็จเหล่านางงามจะสามารถหยุดยั้งสงครามหยุดการสูญเสียและเอาชนะศัตรูโดยไม่ต้องหลั่งเลือดเพคะพระอินทร์จึงตัดสินพระทัยหันมาใช้พลังแห่งความงามและเสน่ห์ซึ่งแม้ไม่มีเสียงคำรามเหมือนสายฟ้าแต่กลับทรงพลังยิ่งกว่าและเป็นอาวุธที่ทำให้ศัตรูต้องยอมสยบอาวุธที่ไม่มีผู้ใดคาดคิดว่าจะทำให้เหล่าผู้ที่ท้าทายอำนาจของสวรรค์จะพ่ายแพ้โดยไม่รู้ตัววันต่อมาณอมราวดีสวรรค์ที่ส่องประกายด้วยแสงเรืองรองของอัญมณีและสายลมแห่งความบริสุทธิ์พระอินทร์ได้คัดเลือกนางอัปสรา4นางที่มีคุณสมบัติโดดเด่นทั้งความงามและสติปัญญาเพื่อให้รับภารกิจสำคัญของสวรรค์พระอินทร์ประทับอยู่บนบัลลังก์สายพระเนตรของพระอินทร์มองตรงไปยังเหล่านางอัปสราทั้ง4
นางผู้เลอโฉมและเปี่ยมด้วยเสน่ห์และสติปัญญาเหนือผู้ใดในสามโลกที่กำลังเดินทางเข้าเฝ้าตามพระบัญชา เมื่อนางผู้เลอโฉมทั้งสี่มาหยุดอยู่ที่เบื้องหน้าของพระองค์ พระองค์ก็ทรงตรัสกับนางอัปสราทั้งสี่ว่า นางผู้เลอโฉมทั้งสี่สวรรค์ของเราถูกคุกคามจากภัยร้ายที่ไม่ใช่เพียงแค่เหล่าอสูรหากแต่ยังมาจากฤาษีผู้ทรงฤทธิ์มนุษย์ผู้ทะเยอทะยานและเทพผู้หลงในอำนาจของตนเอง แม้เราผู้ถือวัชระอาวุธสายฟ้าที่สามารถทำลายศัตรูที่ยืนอยู่ตรงหน้าได้เราไม่อาจหยุดยั้งความคิดความทะเยอทะยานและความปรารถนาในใจของพวกเขาได้หากเราปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ต่อไปสวรรค์อาจจะไม่สงบและจะเกิดความไม่สมดุลของสามโลกสุดท้ายก็จะเกิดสงครามและการทำลายล้างขึ้นผลที่ตามมาก็คือการสูญเสียนี่คือสาเหตุที่เราเชิญท่านทั้งสี่มาท่านทั้งสี่คือผู้ที่เราเลือกเพื่อให้ทำภารกิจสำคัญของสวรรค์ต่อไปนี้คือบัญชาของเราเมนกาเจ้าเปรียบดั่งแสงจันทร์ในคืนมืดมิดผู้ใดที่ได้เห็นเจ้าย่อมลืมความโกรธและความทุกข์เราจะส่งเจ้าไปหาฤาษีผู้ทรงฤทธิ์ที่อาจเป็นภัยต่อสวรรค์ในอนาคตเจ้าจงไปทำให้จิตใจของเขากลับมาสู่สมดุลอีกครั้งเมนากาได้รับมอบหมายจากพระอินทร์ให้ไปยั่วยวนฤาษีวิสวามิตรผู้มีพลังสมาธิอันแรงกล้าจนอาจก่อให้เกิดอำนาจที่ท้าทายสวรรค์ได้ อุรวสีเสน่ห์ของเจ้าเปรียบดั่งสายน้ำที่ชโลมใจผู้กระหายเจ้าเป็นผู้ที่สามารถเบี่ยงเบนมนุษย์ผู้ทะเยอทะยานมิให้หลงไปในหนทางที่อาจทำลายทั้งโลกและสวรรค์เราจะส่งเจ้าไปยั่วยวนราชาปุรุรวะให้เลิกการบำเพ็ญตบะเพื่อรักษาสมดุลของโลกมนุษย์ปุรวสีถูกส่งมายังโลกมนุษย์เพื่อพบกับกษัตริย์ปุรุรวะราชาผู้เก่งกล้าบำเพ็ญตบะจนเทียบเท่าเทพเจ้าซึ่งอาจเป็นภัยต่อสวรรค์ติโลตมาเจ้ามีเสน่ห์และมีความเฉลียวฉลาดมีปัญญาเป็นเลิศเจ้าจงไปยังดินแดนอสุรของสองพี่น้องอสูรสุนทะและอุปสุนทะเจ้าจงไปทำให้พี่น้องสองอสูรขัดแย้งกันติโลตมานางอัปสราที่มีเสน่ห์และมีความเฉลียวฉลาดปัญญาเป็นเลิศถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจสวรรค์ณดินแดนของอสูรที่สองพี่น้องอสูรมีแผนจะยึดสวรรค์ละ3 โลกส่วนเจ้าพรหมพาเจ้าเป็นนางอัปสราที่เลิศโฉมและมีความสามารถโดดเด่นในด้านการเต้นรำเป็นที่รู้จักในฐานะนางอัปสราที่ไม่มีใครเทียบได้ในด้านศิลปะเจ้าจงรออยู่บนสวรรค์เพื่อรอฟังคำสั่งจากเราอีกครั้งหลังจากรับฟังคำสั่งจากพระอินทร์แล้วเหล่านางอัปสราทั้งสี่จึงออกเดินทางไปยังดินแดนตามที่ได้รับภารกิจพวกนางต่างพากันตื่นเต้นและหวาดกลัวในเวลาเดียวกันโดยไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างใน3 โลกที่เต็มไปด้วยความลึกลับและอันตรายณแคว้นกัญญากุปชะกษัตริย์กาอิสิกะจากกษัตริย์ผู้ทรงอำนาจแห่งแคว้นกัญญากุปชะสู่ฤาษีวิสวามิตรฤาษีที่ทรงอำนาจเป็นหนึ่งในฤาษีที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในตำนานฮินดูและมีความสำคัญในมหากาพย์มหาภารตะวิสวามิตรบำเพ็ญตบะเพื่อให้ได้มาซึ่งพรวิเศษท่านมีความทะเยอทะยานและต้องการเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อพระอินทร์ผู้เป็นราชาแห่งเหล่าเทพทอดพระเนตรลงมาจากบัลลังก์ทองทรงเห็นฤาษีวิสวามิตรกำลังบำเพ็ญตบะอย่างเข้มข้นในป่าหิมพานต์พระอินทร์ทรงรู้ดีว่าหากวิสวามิตรสำเร็จตบะขั้นสูงเขาจะมีอำนาจเทียบเท่าพระพรหมซึ่งอาจทำให้สวรรค์สั่นคลอนนี่คือสาเหตุที่พระองค์ต้องส่งนางอัปสราเมนกาเดินทางไปที่นั่นเมนกาหากปล่อยให้เขาบำเพ็ญตบะต่อไปเช่นนี้วันหนึ่งเขาจะแข็งแกร่งเกินกว่าเหล่าเทพจะควบคุมได้ภารกิจของเจ้าจงไปหยุดยั้งการบำเพ็ญตบะของฤาษีหนุ่มผู้นี้เจ้าจงเดินทางไปยังป่าหิมพานต์ใช้เสน่ห์ของเจ้าทำให้วิสวามิตรหลงไหลและละทิ้งการบำเพ็ญตบะของเขาเสียการเดินทางของนางเริ่มขึ้นในป่าลึกที่ฤาษีวิสวามิตรกำลังปฏิบัติธรรมอยู่นางปลอมตัวเป็นหญิงสาวผู้หลงทางเพื่อเข้าหาฤาษีเมนกาใช้ความงดงามและเสน่ห์ของนางเพื่อดึงดูดใจฤาษีวิสวามิตรด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและอ่อนหวานพร้อมทั้งการแสดงออกที่อ่อนโยนและอบอุ่นท่านผู้บำเพ็ญตบะข้าพเจ้าเป็นเพียงหญิงหลงทางมาข้าพเจ้าหวังเพียงขอที่พักเพื่อคุ้มภัยจากท่านผู้บำเพ็ญตบะเจ้าค่ะดูสิเขายังนิ่งเฉยเราจะทำให้ท่านต้องหันมามองและสนใจในตัวเราให้ได้ดูสิท่านจะนิ่งได้อีกนานแค่ไหน
วิศวามิตรที่ได้เห็นและสัมผัสกับเมนากาก็เริ่มหลงใหลและหลงรักนางอัปสราสุดท้ายวิศวามิตรก็มีอาจจะสามารถต้านทานเสน่ห์ของนางฟ้าเมนากาได้และทั้งสองก็มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งฤาษีวิศวามิตรได้ละทิ้งการบำเพ็ญตบะโดยไม่รู้ตัวความรักของวิศวามิตรและเมนากาเริ่มเปล่งบานไปทั่วทุกมุมป่าความผูกพันที่เกิดขึ้นนั้นหวานชื่นและลึกซึ้งวิศวามิตรหลงใหลในความงามและเสน่ห์ของเมนากาจนลืมการบำเพ็ญตบะที่เคยเป็นเป้าหมายหลักของชีวิตส่วนเมนากาเองก็ถูกครอบงำด้วยความรักอันลึกซึ้งลืมภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากพระอินทร์ทั้งสองใช้เวลาอันมีค่าร่วมกันท่ามกลางบรรยากาศอันงดงามของธรรมชาติความรักและความสุขที่เพิ่มพูนทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนได้พบสวรรค์บนดินทั้งสองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นเวลาหลายปีและมีลูกสาวชื่อสกุนตลาซึ่งต่อมาเป็นตัวละครสำคัญในมหากาพย์มหาภารตะอยู่มาวันหนึ่งวิศวามิตรนิมิตเห็นพระพรหมพระองค์ทรงมาเตือนตนเรื่องการบำเพ็ญตบะ เราสับสนเหลือเกิน เราบำเพ็ญตบะอย่างหนัก เพื่อบรรลุความเป็นพระฤาษีชั้นสูงขั้นพรหมชิ เราต้องใช้เวลาหลายปีในการบำเพ็ญเพียรและทุ่มเททุกสิ่งเพื่อเพิ่มพลังจิตวิญญาณ แต่ความรักกลับทำให้เราลืมเลือนเป้าหมายที่เรามุ่งมั่นมาทั้งชีวิต เหตุใดสวรรค์จึงส่งนางฟ้าเมนากามาเบี่ยงเบนเราออกจากการบำเพ็ญตบะ แต่ตัวเราเองก็ไม่สามารถต้านทานความงามและเสน่ห์ของเธอได้ ความรักของเราที่มีต่อเมนากาทำให้พลังตบะของเราค่อยๆลดลง แต่ในวันนี้เราได้นิมิตเห็นพระพรหมพระองค์มาปรากฏในสมาธิของเรา และเตือนเราว่ากำลังถูกเบี่ยงเบนจากเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ พระพรหมชี้ให้เราเห็นภาพในอดีตของเรา ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการบำเพ็ญเพียร เรารู้สึกผิดที่ละทิ้งเป้าหมายของชีวิต เมนากา เรารู้ว่าเจ้าถูกบังคับให้ทำตามคำสั่งของสวรรค์ เราไม่โกรธหรือโทษเจ้า เราเพียงแต่รู้สึกเสียใจที่ต้องละทิ้งความรักและความสุขที่เรามีร่วมกัน ถึงเวลาแล้วที่เราต้องกลับไปทำหน้าที่ของเรา เราต้องกลับไปบำเพ็ญเพียรเพื่อบรรลุเป็นพระฤาษีชั้นสูง เราหวังว่าเจ้าจะเข้าใจและยกโทษให้เรา เมื่อวิศวามิตรบอกลาเมนากาความเงียบงันแผ่ปกคลุมทั่วป่าทั้งสองรู้ว่าถึงเวลาต้องแยกทางกันแล้วฤาษีวิศวามิตรหันกลับไปมองเมนากาและสกุนตลาบุตรสาวของพวกเขาเป็นครั้งสุดท้ายบรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าและความเสียใจแต่ก็ต้องตัดใจและกลับไปบำเพ็ญตบะเพื่อบรรลุความเป็นพระฤาษีชั้นสูงวิศวามิตรเดินทางกลับไปยังป่าลึกที่เขาเคยบำเพ็ญเพียรเขาละทิ้งทุกสิ่งที่มีเพื่อทำให้จิตวิญญาณของเขาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งการเดินทางครั้งนี้เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและความหวังที่เขาจะบรรลุเป้าหมายของเขาส่วนเมนากาหลังจากล่ำลาวิศวามิตรเธอต้องกลับไปยังสวรรค์ทิ้งสกุนตลาลูกสาวไว้ในป่าเพราะเธอไม่สามารถพาลูกไปด้วยสกุนตลาถูกทิ้งไว้ที่ป่าที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์แต่ยังเป็นสถานที่ที่อันตรายสำหรับเด็กเล็กโชคดีที่ฤาษีกนวะพบสกุนตลาและรับเธอไปเลี้ยงดูด้วยความรักและความห่วงใยพระอินทร์ทรงนั่งบนบัลลังก์ทองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจึงมีบัญชาให้นางอัปสรารำพาเข้าพบรำพา เหตุใดเราจึงไม่มอบภารกิจสวรรค์ให้เจ้าตั้งแต่แรก เพราะเราจะให้เจ้าคอยไปแก้ไข หากนางอัปสรานางใดทำภารกิจไม่สำเร็จตามเป้าหมายนางอัปสราเมนากาไม่สามารถทำภารกิจสวรรค์ให้สำเร็จตามเป้าหมายฤาษีวิศวามิตรกำลังบำเพ็ญตบะอย่างหนักใกล้บรรลุความเป็นพระฤาษีชั้นสูงเราจะส่งเจ้าไปล่อลวงฤาษีวิศวามิตรอีกครั้งเจ้าจงไปทำให้เขาหยุดการบำเพ็ญตบะก่อนที่เขาจะบำเพ็ญตบะฤาษีขั้นสูงสำเร็จนางอัปสรารำพาเมื่อได้รับคำบัญชาจากพระอินทร์ได้ออกเดินทางเข้าป่าเพื่อตามหาฤาษีวิศวามิตรเมื่อนางอัปสรารำพาพบฤาษีวิศวามิตรที่กำลังบำเพ็ญตบะนางพยายามใช้ความงามของเธอเพื่อล่อลวงเขาแต่อย่างไรก็ตามวิศวามิตรซึ่งมีประสบการณ์จากการถูกนางเมนากาล่อลวงมาก่อนจึงรู้ทันแผนการของพระอินทร์และนางรำพาฤาษีวิศวามิตรจึงส่งเสียงผ่านกระแสจิตไปถึงพระอินทร์พระสวรรค์ข้าธิบดีข้าไม่มีวันยอมปล่อยการบำเพ็ญตบะแม้พระองค์จะส่งนางอัปสรามาล่อลวงกี่ครั้งก็ตามข้าจะไม่ยอมให้พระองค์ส่งนางอัปสรามารบกวนการบำเพ็ญตบะขั้นสูงของข้าอีกเพื่อเป็นการตอบสนองที่พระองค์
ทรงส่งนางอัปสรามาให้ข้า ข้าจึงขอสาปนางอัปสรานางนี้ให้กลายเป็นหินชั่วกาลนาน เขารู้สึกโกรธมาก และสาปแช่งนางรำพาให้กลายเป็นหินเป็นเวลาหลายพันปี ณ โลกของอสูร ดินแดนที่ไม่มีผู้ใดจากสวรรค์กล้าย่างกราย สุนทะและอุปสุนทะ นครของอสูรนั้นรุ่งเรืองเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและโอหัง พลังของสองพี่น้องผู้พิชิตทุกศัตรูทำให้สวรรค์ต้องหวาดหวั่น สุนทะและอุปสุนทะสองพี่น้องอสูรผู้ครองเมืองนี้ ทั้งสองรักกันมากถึงมากที่สุด ได้ไปบำเพ็ญตบะอย่างเคร่งครัดเพื่อขอพรพระพรหมและรอจนกว่าพระพรหมจะเสด็จมาประทานพร ในที่สุดพระพรหมก็ได้มาประทานพร โอ้พระพรหมได้โปรดให้พรแด่เราสองพี่น้องด้วยเถิด ทั้งสองขอพรว่าขอให้พวกตนมีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่และเป็นอมตะ ซึ่งพระพรหมก็ตรัสว่าข้อแรกนั้นให้ได้ แต่ข้อหลังประทานให้ไม่ได้ ให้ทั้งสองขอใหม่อีกครั้ง ทั้งสองจึงปรึกษากันและขอพรว่า หากพวกตนจะตายขอให้ตายด้วยน้ำมือกันและกันเอง ซึ่งเมื่อได้พรมาทั้งสองก็เริ่มกำเริบเสบสารทำชั่วราวีทั้งสามโลกจนปั่นป่วนเหล่าเทวดาและฤาษีจึงไปขอเข้าเฝ้าพระพรหมเพื่อขอให้พระองค์ทรงให้พระอินทร์กำจัดสองพี่น้องอสูรนี้เสีย เราคงจะทำตามที่ท่านทั้งหลายประสงค์ไม่ได้หรอก แม้แต่องค์อมรินทร์เองก็ไม่สามารถปลิดชีพพี่น้องสองอสูรนี้ได้ นอกจากเราจะทำให้เขาทั้งสองปลิดชีพกันเองเท่านั้น พระพรหมจึงขอให้พระวิศวกรรมเสกนางอัปสราติโลตมา โดยพระวิศวกรรมได้รวบรวมเอาสิ่งของสวยงามจากทั้งสามโลกมาหลอมรวมกันอย่างบรรจง ประดับกายด้วยอัญมณีมากมายจนได้นางติโลตมาเป็นนางฟ้าชั้นลาวิกะสวยงามและชาญฉลาดที่สุด ติโลตมา เจ้ามีเสน่ห์และมีความเฉลียวฉลาด มีปัญญาเป็นเลิศ เจ้าจงไปยังดินแดนอสุรของสองพี่น้องอสูร สุนทะและอุปสุนทะ เจ้าจงไปทำให้พี่น้องสองอสูรขัดแย้งกัน ติโลตมายืนมองเมืองของอสูรสองพี่น้อง ติโลตมานางอัปสราผู้เลอโฉมและเฉลียวฉลาดที่สุด สุนทะและอุปสุนทะพี่น้องอสูรสองตนนี้ สุนทะอสูรผู้พี่มีความเฉลียวฉลาด แต่ความเก่งกล้าไม่สามารถเทียบอุปสุนทะอสูรผู้น้องได้เลย หากเราจะทำให้พี่น้องสองอสูรนี้แตกแยกกันไม่ใช่เรื่องง่าย เราไม่สามารถเข้าเมืองอสูรได้ในฐานะนางอัปสราเพราะสุนทะอสูรผู้พี่จะรู้ได้ทันทีว่าสวรรค์ส่งเรามา จะทำให้ภารกิจที่ได้รับมาล้มเหลว เราจึงจะต้องกลายร่างเป็นสาวสวยเพื่อดึงดูดใจของอุปสุนทะ นางติโลตมายืนยิ้มริมฝีปากดวงตาเปล่งประกายเจ้าเล่ห์ก่อนจะก้าวเท้าลงไปยังนครแห่งอสูรเพื่อปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายมา โอมจันทราอัปสราวิรูปาภวะสุนทราเมื่อกลายร่างเป็นสาวสวยนางติโลตมาก็เดินทางเข้าสู่เมืองอสูรทันทีมุ่งตรงไปยังพระราชวังของอุปสุนทะอสูรผู้น้อง ระหว่างทางได้พบกับอุปสุนทะโดยบังเอิญเมื่ออุปสุนทะพบนางก็อดใจไม่ไหวใช้กำลังเข้าล่วงละเมิดนางติโลตมาทันทีจนสำเร็จแต่หารู้ไม่นั่นเป็นไปตามแผนของนางติโลตมาอุปสุนทะไม่ทำการสิ่งใดเขาตกอยู่ในมนต์สะกดของติโลตมาอย่างสมบูรณ์เขาหลงลืมทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งพี่ชายของตนเองอุปสุนทะเจ้าหลงไหลในอิสตรี เจ้าละทิ้งเป้าหมายที่จะครองสามโลกด้วยกันแต่เรามีอาจจะทำสำเร็จเพียงคนเดียวได้เราจะต้องเอาน้องเรากลับคืนมาวิธีเดียวที่จะทำให้น้องของเรากลับมาเชื่อฟังเราอีกครั้งคือเราต้องสังหารสตรีนางนั้นให้สิ้นชีพซะเมื่อสุนทะอสูรผู้พี่มาดักรอบเพื่อจะปลิดชีพนางอัปสราติโลตมาแต่เพียงแค่ได้เห็นหน้าของนางเขาก็หลงไหลในความงามของนางอย่างถอนตัวไม่ขึ้นนางติโลตมายั่วยวนจนทำให้สุนทะอดใจไม่อยู่และทั้งสองได้พลอดรักกันขณะเดียวกันนั้นอุปสุนทะอสูรผู้น้องมาพบเห็นไม่พอใจที่พี่ชายลอบเข้าหาหญิงที่ตนรักทั้งสองจึงต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายลืมความเป็นพี่น้องเสียสิ้นเพียงเพื่อหมายที่จะได้นางติโลตมาครอบครองสุดท้ายพี่น้องสองอสูรต่างก็ต้องสิ้นชีพด้วยน้ำมือของกันและกันเองเป็นไปตามแผนการของนางอัปสราติโลตมา
เมื่อภารกิจเสร็จสิ้น นางอัปสราผู้เลอโฉมก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับสวรรค์ ในขณะที่บนโลกของมนุษย์ มีกษัตริย์หนุ่มนักรบผู้กล้าหาญแห่งราชวงศ์จันทรวงศ์ผู้เพิ่งเสร็จสิ้นการเข้าเฝ้าพระอินทร์ราชาปุรุระวะ เป็นกษัตริย์ที่มีคุณธรรมสูงและกล้าหาญมาก เขาเป็นกษัตริย์ที่หมั่นบำเพ็ญตบะจนมีฤทธิเทียบเท่ากับเทพ อยู่มาวันหนึ่ง นางอัปสราอุรวสีหนีออกจากสวรรค์เพื่อลงมาเที่ยวในโลกมนุษย์ เธอรู้สึกเบื่อหน่ายกับสวรรค์และลงมายังโลก เธอชอบชีวิตบนโลกของมนุษย์ที่เต็มไปด้วยสีสันมากกว่าชีวิตที่มีความสุขตลอดเวลาบนสวรรค์ เราชอบที่นี่จัง แต่พระอินทร์คงกริ้วไม่น้อย ถ้ารู้ว่าเราแอบหนีลงมาเที่ยวบนโลกมนุษย์ เราว่าถึงเวลาที่เราต้องกลับสวรรค์แล้วล่ะ ขณะที่กำลังเดินทางกลับสวรรค์ นางก็ต้องเผชิญหน้ากับเหล่าอสูรที่ออกมาขวางทาง อสูรเหล่านั้นต่างพากันมองนางอุรวสีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยตัณหาราคะ อสูรมุ่งตรงเข้าจับตัวนางอุรวสี เสียงร้องของนางอัปสราดังกังวานไปทั่วป่า ขณะนั้นราชาปุรุระวะกษัตริย์หนุ่มนักรบผู้กล้าหาญแห่งราชวงศ์จันทระราชาผู้เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจตามบัญชาของพระอินทร์กำลังเดินทางกลับสู่โลกมนุษย์ เขาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เขาไม่รอช้าควบม้าเข้าหาอสูรทันที ราชาปุรุระวะต่อสู้กับอสูรจนสามารถขับไล่อสูรไปได้ ปล่อยให้นางฟ้าอุรวสีที่สุดตัวอยู่กับพื้นด้วยความเหนื่อยล้า ปุรุระวะเดินเข้าไปหานางฟ้าอุรวสี แล้วค่อยๆประคองนางขึ้นมาแนบกาย เมื่อร่างกายของทั้งสองสัมผัสกันเบาๆ เกิดเป็นประกายแห่งความรู้สึกบางอย่างขึ้นมาอย่างอธิบายไม่ถูก อุรวสีรู้สึกถึงความอบอุ่นและความแข็งแกร่งของร่างกายมนุษย์เป็นครั้งแรก เธอหลงไหลในสัมผัสนี้ราวกับต้องมนต์สะกด ส่วนราชาปุรุระวะก็รู้สึกดึงดูดใจต่อความงามของนางอัปสราอย่างลึกซึ้ง เขาไม่เคยเห็นสตรีนางใดงดงามเท่ากับนางอุรวสีมาก่อนเลย อุรวสีเอ่ยขึ้นด้วยเสียงเบาๆว่า เราขอขอบคุณท่านมาก ท่านผู้มีบุญคุณ ท่านคือผู้ใดกัน เราคือปุรุระวะ กษัตริย์แห่งราชวงศ์จันทระ แล้วท่านคือผู้ใดกัน แล้วเหตุใดจึงถูกกล่าวอสูรไล่ตามจับตัว เราเป็นนางฟ้าในราชสำนักพระอินทร์ เราขอบคุณท่านมากที่ช่วยเหลือเราให้พ้นจากภัย หมดเวลาของเราแล้ว เราต้องรีบกลับสวรรค์มิฉะนั้นเราจะต้องโทษ หากพบกันอีก เรียกเราว่าอัปสราอุรวสีจำไว้ให้ดีนะท่านปุรุระวะ เมื่อความวุ่นวายสงบลง อุรวสีต้องกลับสู่สวรรค์ตามเดิม ปุรุระวะมองตามร่างของนางอัปสราที่ค่อยๆเลื่อนหายไปด้วยความอาลัย ในใจของเขาเต็มไปด้วยคำถามมากมาย เขาจะทำอย่างไร เขารู้ตัวว่าเขากำลังหลงรักนางฟ้าเข้าแล้ว ความรักระหว่างมนุษย์และเทพธิดาจึงก่อเกิดขึ้นในใจของเขาฝ่ายเดียวหรือเปล่า หรือนางไม่ได้คิดอะไรเลย ราชาปุรุระวะถามใจตนเอง ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อันงดงาม แสงอาทิตย์สีทองสาดส่องกระทบกับร่างกายของนางอัปสราอุรวสี เธอมีผิวพรรณผ่องใสด่างหยาดน้ำค้างและดวงตาที่เปล่งประกายราวกับดวงดาว แต่ความงามของเธอกลับซ่อนเร้นไว้ด้วยความเศร้าโศก อุรวสีรู้ตัวดีว่าเธอเป็นเพียงเครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อบำเรอความสุขแก่เหล่าเทพเท่านั้น เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความรัก มีครอบครัว หรือมีความสุขส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น ซึ่งเป็นกฎแห่งสวรรค์ เวลาต่อมา ขณะที่องค์มหาเทพและเหล่าเทพกำลังเฝ้าชมการแสดงละครด้วยความสนใจ อุรวสีนางฟ้าแห่งสวรรค์ผู้งดงามก็ปรากฏตัวขึ้นบนเวทีได้สวมบทบาทเป็นพระแม่ลักษมี เธอเคลื่อนไหวร่างกายไปตามจังหวะดนตรีอันไพเราะอย่างนุ่มนวลทำให้ทุกสายตาต่างจับจ้องไปที่เธอเพียงผู้เดียว เหล่าเทพเทวดาทั้งหลายต่างพากันชื่นชมในความงามและความสามารถของนางอัปสราผู้งดงามนางนี้ แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่นางฟ้าอุรวสีกำลังเคลิ้มจินตนาการของนางล่องลอยไปกับการแสดง แต่ในใจของนางกลับนึกถึงปุรุระวะมนุษย์ผู้มีรูปงามราวกับเทพบุตรผู้ซึ่งนางได้พบเจอเมื่อครั้งที่ลงมาเที่ยวชมโลกมนุษย์ ทันใดนั้นเอง เ
มื่อถึงบทที่พระแม่ลักษมีต้องเอ่ยชื่อของพระสวามีอีก นางฟ้าอุรวสีแทนที่จะพูดว่าปุรุโสตมะซึ่งเป็นชื่อของพระวิษณุกลับเอ่ยชื่อปุรุรวะออกมาอย่างไม่รู้ตัวร่างกายของนางแข็งทื่อทันทีเมื่อได้พลั้งปากพูดออกไปฤาษีพานตะผู้กำกับการแสดงสีหน้าด้วยความไม่พอใจพร้อมตะคอกเสียงดังออกไป อุรวสี เจ้าได้กล่าวอะไรออกไป เจ้าหลงไหลมนุษย์คนนั้นมากขนาดนั้นเชียวหรือนางอัปสราอย่างเจ้าไม่มีสิทธิที่หลงไหลมนุษย์การกระทำของเจ้าเป็นการดูหมิ่นเทพเจ้าข้าจะสาปแช่งเจ้าในเมื่อเจ้าหลงในมนุษย์จงไปอยู่กับมนุษย์ผู้นั้นทั้งชีวิตจงมีลูกกับเขาตามประเพณีของมนุษย์นับแต่บัดนี้ อีกมุมหนึ่งในโลกมนุษย์กษัตริย์ผู้ทรงอำนาจแห่งกรุงกาสีในขณะที่เหล่าทหารกำลังเตรียมฉลองชัยชนะในการศึกครั้งล่าสุดปุรุรวะกลับนั่งเหม่อมองไปยังท้องฟ้าที่เริ่มมืดครึ้มความสุขกลับกลายเป็นความว่างเปล่าในใจของเขามีแต่ความงามของนางอัปสราอุรวสีนางฟ้าผู้เลอโฉมทุกครั้งที่นึกถึงรอยยิ้มอันเย้ายวนและดวงตาที่เปล่งประกายของนางอุรวสีหัวใจของเขาก็พลันเต้นรัวราวกับจะขาดออกจากอกความรักที่เขามีต่อนางอัปสรากลายเป็นพันธนาการที่ผูกมัดจิตใจของเขาไว้แน่นหนาราชาปุรุรวะเอ่ยออกมาเบาๆด้วยน้ำเสียงที่เศร้าส้อยเราจะทำอย่างไรกับความรู้สึกนี้ดีเล่า ในขณะเดียวกันความหดหู่ใจอีกอย่างหนึ่งก็คืบคลานเข้ามาในจิตใจของเขานั่นคือความรู้สึกผิดหวังที่ภรรยาของเขาไม่สามารถมีบุตรได้ความรู้สึกผิดหวังเหล่านี้ได้กัดกินจิตใจของกษัตริย์ปุรุรวะอย่างช้าๆทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้างแสงจันทร์สาดส่องลงมาบนระเบียงวังเกิดปรากฏกายของนางอัปสราผู้เลอโฉมผมสยายไปตามสายลมเบาๆนางคืออุรวสีนางฟ้าแห่งสวรรค์ที่ต้องคำสาปของฤาษีต้องมาใช้ชีวิตแบบมนุษย์ทันใดนั้นปุรุรวะราชาหนุ่มรูปงามตกตะลึงเมื่อเขาได้เห็นนางอยู่เบื้องหน้านางก็ส่งยิ้มออกมาให้อย่างอ่อนโยน อุรวสี เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกินข้าคิดว่าข้าได้ตกหลุมรักเจ้าแล้วอุรวสี ข้าก็เช่นกันแต่ท่านรู้ใช่ไหมว่าเราเป็นนางอัปสราไม่สามารถมีความรักกับใครได้เพราะผิดกฎของสวรรค์แต่ถ้าหากท่านปฏิบัติตามเงื่อนไขที่เราจะบอกต่อไปนี้เราก็สามารถอยู่กับท่านได้ตลอดไปท่านจงตั้งใจฟังให้ดีเงื่อนไขแรกคือเรานำแกะ2 ตัวมาด้วยท่านต้องรับประกันความปลอดภัยของพวกมันเงื่อนไขที่2คือในช่วงเวลาที่เราอยู่บนโลกมนุษย์เราจะกินเฉพาะใดใสเท่านั้นและเงื่อนไขที่3คือเราทั้งสองจะเห็นร่างกายที่เปลือยเปล่าของกันและกันไม่ได้ยกเว้นในเวลาที่มีความสัมพันธ์ทางกายเท่านั้นหากวันใดท่านทำผิดเงื่อนไขเราจะต้องกลับสวรรค์ทันทีปุรุรวะตกลงตามเงื่อนไขทั้งหมดและพวกเขาเริ่มใช้ชีวิตร่วมกันที่สวนคันธมาทานปุรุรวะหลงไหลในความงามของเธอเขาตกหลุมรักเธออย่างลึกซึ้งและลืมหน้าที่ทั้งหมดของเขาใช้เวลาหลายปีในการเพลิดเพลินในความงามและเรือนร่างของอุรวสีการขาดหายไปของนางอัปสราอุรวสีทำให้ความงดงามของสวรรค์ขาดหายไปเหล่าทวยเทพรู้สึกอิจฉาความรักระหว่างอุรวสีและปุรุรวะองค์อมรินทร์เองก็เริ่มคิดถึงนางอัปสราอุรวสีเช่นกันดังนั้นพระองค์จึงมีบัญชาให้พระวิศวาวสุราชาแห่งคนทันและคนทันจำนวนหนึ่งให้เข้าเฝ้าและองค์อมรินทร์ได้กล่าวกับพระวิศวาวสุว่าท่านวิศวาวสุให้ท่านและเหล่าคนท่านจงไปที่สวนคันธมาทานจงหาทางนำตัวนางฟ้าอุรวสีกลับคืนสู่สวรรค์ถึงเวลาแล้วที่ราชาปุรุรวะต้องคืนนางมาให้เราข้าพระองค์ทราบความมาว่าราชาปุรุรวะมีพันธสัญญากับนางอุรวสีไว้3 ข้อหากเราทำให้ราชาปุรุรวะทำผิดเงื่อนไขข้อใดข้อหนึ่งนางอุรวสีก็จะกลับสวรรค์เองข้าพระองค์จะนำเหล่าคนทันไปสวนคันธมาทานที่พำนักของทั้งสองในเวลากลางคืนที่มืดมิดข้าพระองค์พร้อมเหล่าคนทันจะรอเวลาที่ทั้งสองกำลังมีสัมพันธ์ทางกายกันข้าพระองค์และเหล่าคนทันจะขโมยแกะ2 ตัวของนางไปเมื่อนางฟ้าอุรวสีได้ยินเสียงร้องของแกะที่นางรักนางก็จะเตือนให้ราชาปุรุรวะ
ถึงคำสัญญา และด้วยความรีบร้อนของราชาปุรุรวะก็จะวิ่งตามคนทันไป ในเวลาเดียวกันให้คนทันสร้างสายฟ้าให้เกิดแสงสว่าง เพื่อให้นางฟ้าอุรวสีเห็นร่างกายของราชาปุรุรวะที่ไร้อาภรณ์เพียงเท่านี้ราชาปุรุรวะก็ได้กระทำผิดพันธสัญญาต่อนางฟ้าอุรวสีแล้วนางก็จะกลับขึ้นสวรรค์เอง ซึ่งจะเป็นไปตามพระประสงค์ของพระองค์ ในคืนที่มืดมิด ณ สวนคันธมาทาน ปุรุรวะและนางอัปสราอุรวสีกำลังพลอดรักกันอย่างหวานชื่น เหล่าคนทันก็แอบเข้าไปขโมยแกะตามแผนการของวิศวาวสุ ทันทีที่ได้ยินเสียงแกะร้อง ปุรุรวะจึงรีบลุกขึ้นวิ่งตามไปโดยลืมสวมเสื้อผ้า แต่แกะก็ยังคงอยู่ที่เดิมไม่ได้หายไปไหน ปุรุรวะจึงหันกลับมาเพื่อจะบอกนางอัปสราอุรวสีว่าแกะยังอยู่ที่เดิม ยังไม่ทันเอ่ยคำคนทันก็ได้ทำให้เกิดฟ้าผ่าแสงของสายฟ้าจ้าทำให้อุรวสีเห็นร่างกายที่ว่างเปล่าไร้สิ่งปกปิด นางอุรวสีจึงกล่าวว่าท่านทำผิดพันธสัญญา ก่อนจะกลับไปสู่สวรรค์ด้วยความรักที่มีต่อปุรุรวะซึ่งเป็นรักต้องห้าม อุรวสีเธอจึงขอให้ปุรุรวะเดินทางไปที่กุรุเกตรา หลังจากนี้ผ่านไป1 ปี เมื่อสิ้นคำกล่าวของนางอัปสราอุรวสีนางก็ได้จางหายไปกับตา ผ่านไป1 ปี บนโลกมนุษย์ ปุรุรวะตกอยู่ในความเศร้าโศก เขาร้องไห้และคร่ำครวญถึงความรักที่สูญเสียไป เขาออกเดินทางไปทั่ว และเมื่อเขามาถึงกุรุเกตรา ที่นี่คือสนามรบสถานที่เกิดสงครามมหาภารตะ ขณะนี้ปุรุรวะไม่หลงเหลือภาพของกษัตริย์ที่สง่างาม กษัตริย์ที่มีคุณธรรมและกล้าหาญ เหลือเพียงสภาพของชายผู้ผิดหวังในความรักที่น่าเวทนา และแล้วก็มีภาพหญิงสาวผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้น เขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง นางฟ้าอุรวสีปรากฏตัวอยู่ตรงเบื้องหน้าของเขา นางอัปสราอุรวสีมองดูราชาปุรุรวะที่ไม่หลงเหลือสภาพของกษัตริย์ที่สง่างาม และเธอจึงกล่าวว่า เจ้าเคยเป็นกษัตริย์ที่สง่างาม และเคยเป็นพระราชาผู้ทรงพลังอำนาจ และตอนนี้เจ้าได้กลายเป็นคนที่พังทลายหมกมุ่นอยู่กับอิสตรีที่เจ้าไม่มีวันได้ครอบครอง จงหยุดความบ้าคลั่งครั้งนี้ และกลับไปยังอาณาจักรของเจ้าปกครองให้ดีข้าบอกเจ้าได้เพียงเท่านี้ การพบกันครั้งนี้ อุรวสีได้มอบบุตรชายที่เกิดจากเธอกับปุรุรวะ ซึ่งถือเป็นเหตุการณ์สำคัญในการสานต่อเชื้อสายราชวงศ์จันทระหรือราชวงศ์พระจันทร์ บทสรุปเสน่ห์แห่งสตรีอาวุธลับของเทพเจ้า พระอินทร์พระองค์ทรงใช้นางอัปสราเป็นอาวุธทางอำนาจ เพื่อควบคุมเหล่ายอดนักรบนักปราชญ์และกษัตริย์ เราจะพบว่าเสน่ห์ของสตรีไม่ใช่เพียงเครื่องประดับแห่งความงาม แต่คือพลังที่สามารถเขียนชะตากรรมของอาณาจักร และกำหนดทิศทางของโลกได้อย่างแท้จริง ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวแห่งตำนานในวันนี้เราหวังว่าเนื้อหานี้จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆและทำให้เห็นถึงพลังของประวัติศาสตร์และตำนานที่ยังคงมีชีวิตตำนานมีหลายแหล่งที่มาหากมีข้อผิดพลาดประการใดทางเราขอน้อมรับคำติชมและคำแนะนำเพื่อนำไปพัฒนาผลงานให้ดียิ่งขึ้นอย่าลืมโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปขอบคุณทุกท่านที่รับฟังอยากเล่าครับ